Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. So, ตอนเช้าอาตมาได้สอนจากพระสูตรมัชฌิมนิกายอานาปานสติสูตร If you want to, if it's unclear, let me know. Okay. ได้สอนที่จะทำเริ่มต้นคือว่าการหาที่สงบที่สบายพอสมควรและจะดังสติเป็นสำคัญ So I taught this morning that the first thing to do was to find a quiet place, establish mindfulness as a priority, comfortable position to sit. หลังจากนั้นได้สอนข้อที่ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 และ 12 ในอานาปานสติมี 16 ข้อ So I taught the first 12 steps and the 16 steps in the Anapanasati Sutta. And the first, second, third, fourth steps, we're learning how to be aware of your breathing. First step and the second step, didn't really matter which one you did. They were not to do step 1 first and then step 2. They were alternatives. ก็ว่าเมื่ออาตมาได้สอนข้อที่ 1และข้อที่ 2ก็ว่าเป็นได้กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกยาวสั้นอะไรก็ได้แต่เราทราบว่าก็เป็นย่อและเป็นสั้น And the next one ข้อที่ 3ก็รู้สึกกำหนดลมหายใจตั้งแต่ต้นทุกอย่างลมหายใจเข้าเสร็จแล้วลมหายใจออกเสร็จแล้วก็ได้สังเกตลมหายใจทั้งหมดเลย So that was when it taught to be aware of the whole of the breath, from beginning to the end of an in-breath, beginning to the end of the out-breath. And then the fourth stage is Pasambayang Kaya Sankarang, that's Pasabali. And that means to calm that feeling. It means ทำให้ลมหายใจสงบลง Yes, please. เดี๋ยวขอจะขยายความเล็กน้อยนะคะเมื่อกี้พระอาจารย์รีวิวว่าเมื่อเช้าสอนอะไรก็คือ1ต้องไปที่สงบแล้วก็ตั้งการที่เจริญสติเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็ดูลมหายใจไม่ใช่ว่าต้องสเต็ป1คือยาวก่อนแล้วก็2คือสั้นแต่ว่าดูว่าลมหายใจยาวหรือสั้นแล้วแต่ธรรมชาติจะให้รู้ถ้ายาวก็ให้รู้ว่ายาวถ้าสั้นก็ให้รู้ว่าสั้นถ้าอยู่กลางๆระหว่างยาวกับสั้นก็ให้รู้อย่างนั้นแล้วข้อที่3สเต็ปที่3ก็คือรู้กายทั้งปวงภาษาไทยก็คือกายทั้งปวงตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าร่างกายแต่หมายความว่าลมหายใจอย่างที่พระอาจารย์ใช้นิ้วก็คือรู้ลมตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางไปถึงปลายลมหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกคือรู้ตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางแล้วก็ปลายนะคะนี่ก็รู้ลมหายใจทั้งปวงก็คือหมายความว่ารู้ตั้งแต่เริ่มถึงจบแล้วขั้นที่4ก็คือการที่จะทำให้ลมหายใจสงบลงซึ่งอันนี้ไม่ต้องทำอะไรแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติถ้ามีสติต่อเนื่องลมหายใจก็จะค่อยๆมีความสงบลงของมันเองนี่ก็คือขั้นตอนที่4นะคะกับภิกษุนี้ก็พูดภาษาไทยเก่ง Your time. ดี and ข้อที่5 6 7
และ8คือว่าก็ได้รู้สึกว่าลมหายใจมีปิติสุขพร้อมกันคือว่าก็ลมหายใจเข้าออกรู้สึกมีความสุขรู้สึกสบายและข้อที่7ก็ก็รู้สึกปิติสุขทั้งสองเป็นจิตสังขารก็มาจากจิตไม่ใช่มาจากร่างกายความสุขมาจากจิต So this is the 5th, 6th and 7th steps. What I said this morning, that was where we know that the breath is beginning to feel delightful. It's a pleasant thing to be aware of. This is where the piti sukha comes up. We know this as a chitta sankhara, and then we calm down that chitta sankhara. It just again calms down automatically. That's okay? Good day, Jen. ขั้นตอนต่อไปก็คือ5 กับ 6นี่จริงๆมันมาด้วยกันก็คือการที่รู้สึกปิติและสุขพร้อมๆกับหายใจเข้าออกคือพระอาจารย์เมื่อเช้าอธิบายว่าปิติกับสุขเนี่ยมันแยกออกกันยากเพราะว่ามันเหมือนกับมาร่วมกันต้องเข้าฌานถึงจะแยกออกพอมีสุขหายไปปิติหายไปถึงจะรู้ว่าสุขคืออะไรหรือว่าพอยังอยู่ขั้น5กับขั้น6เนี่ยปิติกับสุขมันจะมาด้วยกันแต่แค่รู้ความรู้สึกที่อิ่มใจสุขใจพร้อมกับการหายใจเข้าออกนี่คือขั้น5ขั้น6นะคะแล้วขั้น7ก็คือการที่จะรู้ภาษาบาลีคือจิตสังขารซึ่งจริงๆแล้วพระอาจารย์อธิบายว่าหมายความว่าลมหายใจเนี่ยที่ปกติพอเริ่มตั้งแต่ขั้น1ถึงขั้น6เนี่ยเราจะรู้สึกลมหายใจด้วยกายก็คือเรามีทวารทั้ง6ใช่ไหมคะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งปกติเราจะรู้ลมหายใจโดยทวารที่5ก็คือร่างกายคือการสัมผัสลมกับร่างกายแต่พอเข้าไปที่ขั้นที่7แล้วเนี่ยลมหายใจเราจะสัมผัสด้วยทวารที่6ก็คือด้วยใจจะไม่รู้สึกลมที่จมูกหรือที่ไหนในร่างกายแล้วแต่ว่าจะรู้สึกด้วยทวารใจมันก็เลยจะเป็นจิตสังขารรู้ด้วยจิตซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านอธิบายว่ามันเป็นการรู้สึกถึงมีความปิติสุขนั่นเองนั่นแหละก็คือการที่รู้จิตสังขารส่วนขั้นที่8ก็คือการที่ทำให้จิตสังขารระงับลงก็คือสงบลงซึ่งอันนี้ท่านจะอธิบายมันจะเกิดของมันเองอัตโนมัติจิตมันมีความละเอียดเพิ่มขึ้นมีสติละเอียดขึ้นOkay. ข้อที่9ข้อที่9ก็รู้สึกจิตธรรมดาก็นี้ก็ได้รู้สึกมีนิมิตในจิตคือว่าก็ธรรมดาก็นิมิตได้รู้สึกว่าเป็นแสงสว่างภายในใจบางทีแสงสว่างไกลๆจะเห็นตะวันและพระอาทิตย์เป็นกลมและเป็นสว่างแต่ของนิมิตเป็นสีของนิมิตไม่สำคัญนอกจากว่าสีก็สวยงาม So when we do see the light, the nimitta inside the mind, that is the experience of experiencing the citta padisangvedi, the 9th stage of Anapanasati. And when that happens, we see this beautiful light in our mind. And one thing I never said this morning, that whatever color you see that nimitta, it's always a much more beautiful color than you can ever see in the real world. Do you want to say that one? That's important. ขั้นที่9นะคะคือภาษาบาลีคือจิตตปฏิสังเวทีภาษาไทยก็คือว่ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านอธิบายว่าการรู้จิตเนี่ยมันรู้โดยการเห็นนิมิตซึ่งนิมิตมันเหมือนพอเราส่องหน้าตัวเองในกระจกเราจะเห็นหน้าตัวเองมันไม่ใช่หน้าแท้จริงแต่มันเป็นการส่องซึ่งนิมิตมันก็คล้ายๆอย่างนั้นเหมือนจิตเนี่ยเรามองจิตโดยมันเองไม่ได้แต่อันนี้คือ
เรามองเหมือนกับจิตส่องในกระจกซึ่งคนจะต่างคนก็จะเห็นไม่เหมือนกันแต่บางทีมันจะเป็นแสงที่ออกสีทองหรือออกสีอะไรก็แล้วแต่คนจะมีสัญญาไม่เหมือนกันแต่มันไม่สำคัญคือจะเห็นเป็นสีอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือว่ามันเป็นนิมิตของจิตนะคะแล้วเราจะรู้ได้ว่ามันเป็นนิมิตจริงก็คือถ้าเกิดแสงมันสว่างแล้วก็สีมันสวยกับสีที่เราจะเห็นด้วยตาเนื้อคือมันไม่เหมือนถ้าเป็นสีเหลืองมันจะไม่เหมือนเหลืองธรรมดาที่เราเห็นกันเหมือนกับหมอนก็ตรงนั้นเป็นสีเหลืองแต่มันจะเป็นเหลืองที่มันเหลืองสวยงามมากนี่ก็จะเป็นลักษณะของนิมิต Okay. And as we're watching that nimitta inside our mind, experiencing it through our sixth sense, that nimitta becomes brighter and more still. To brighten the nimitta and to keep it still, that is the 10th and 11th stages of the Anapanasati, Abhipamojayang Chittang and Samadhahang Chittang. Abhipamojayang means to brighten it, to make it very beautiful, and Samadhahang Chittang is to be able to keep it still. ขั้นตอนที่10 กับ 11ก็คือการที่ทำให้นิมิตเนี่ยมันมีความสว่างเพิ่มขึ้นนั่นคือข้อที่10นะคะภาษาบาลีคืออภิปะโมทยังจิตตังภาษาไทยที่แปลไว้ในที่หนังสือที่เรามีกันก็คือทำจิตให้ประโมทยิ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยความประโมทหรือความสุขในใจเนี่ยมันจะแสดงออกมาในนิมิตในลักษณะของความสว่างถ้านิมิตยิ่งสว่างมันก็จะแปลว่าจิตยิ่งมีความประโมทงั้นขั้นตอนที่10คือจะทำให้จิตให้นิมิตเนี่ยมันสว่างเพิ่มขึ้นโดยการที่จะเพิ่มความประโมทให้จิตส่วนขั้นที่11คือการที่จะทำให้นิมิตมันนิ่งคือถ้าจิตเรานิ่งเนี่ยจิตมีสมาธิเนี่ยมันจะไม่ขยับเขยื้อนแต่ถ้านิมิตมันยังขยับเขยื้อนมันไม่ได้นิ่งแท้จริงเนี่ยมันหมายความว่าจิตยังไม่มีสมาธิงั้นขั้นตอน11ก็คือการที่จะเพิ่มความนิ่งของจิตของเราซึ่งจะแสดงออกในความนิ่งของนิมิตภาษาบาลีก็คือสมาธิจิตนะคะภาษาไทยคือทำจิตให้ตั้งมั่น That's very nice. And Ajahn Chah would often tell the story of the still forest pool. When I heard it, he said, as a forest monk who would go staying weeks, months in the jungles, every evening you would find a pool of water, a lake, a river, so you can bathe. มันจะมีนิทานที่อาจารย์ชาอุปมาอุปไมยที่ท่านเคยเล่าให้พระอาจารย์คมฟังนะคะคือพอไปเดินธุดงค์เนี่ยมันต้องหาที่ที่จะไปส่งน้ำไปดื่มน้ำเนี่ยมันจะมีที่ที่จะมีน้ำอยู่ในป่าซึ่งบางทีพอตอนตกเย็นเนี่ยท่านก็จะพยายามนั่งสมาธิแล้วก็มองน้ำนะคะซึ่งถ้าเกิดผู้มองคือท่านเองเนี่ยนั่งนิ่งมากเนี่ยสัตว์ต่างๆก็จะออกมาเราจะไม่กลัวก็จะมาดื่มน้ำที่ท่าน้ำแล้วก็สัตว์ต่างๆก็จะอาจจะมีสัตว์ที่สวยงามมากหรือว่าประหลาดมากหรือพิสดารมากก็จะเริ่มออกมานะคะมันก็คล้ายๆเหมือนกับถ้าเราเป็นถ้าระหว่างนั่งสมาธิจิตเนี่ยตั้งมั่นแล้วก็นิ่งไม่ขยับสิ่งต่างๆนิมิตต่างๆสวยงามก็จะออกมาแล้วก็ผู้รู้ผู้ดูเนี่ยก็จะสามารถที่จะเห็น I just based it on what I remember. That's right, yes. I said it many times. The rest of the story in English was that sometimes Ajahn Chah would sit quietly with his eyes open in the evening. If he was very quiet and still, then animals would come out of the forest to drink by the forest pool. The animals were very afraid of human beings. So they would come out,
Their eyes weren't good, but their ears and their nose would try and smell or hear any movement from a human being. If he sat absolutely still and never said anything, then they would think there was nobody there. So they would come out to play by the still forest pool with their cubs, their children, and he could watch them, and it was much fun. And sometimes some very strange and wonderful animals would come out who were very shy, and not many people had seen them before. They were very beautiful, and they'd come out if he was very still. And he said that some animals were so beautiful, his teachers had never told them about them before. They came out to play by the still forest pool. And that is how we must practice when we get to the stage of nimittas. So when these beautiful lights come up in our mind, don't do anything. Don't get excited. Yay! Don't get afraid. Oh, because then the animals will know. In this case, the nimittas will know, and they'll go and hide for a long time. Do you want to do the rest of the simile? โอเค อาจารย์ก็เพิ่มนิดนึงว่าคือตอนที่อาจารย์ขานั่งนิ่งๆเนี่ยสัตว์ต่างๆก็จะรู้ถ้าเกิดท่านมีอาการตื่นเต้นหรืออาการกลัวสัตว์มันจะเซนส์ได้แล้วมันก็จะวิ่งหนีไปนิมิตก็เหมือนกันถ้าระหว่างนั่งสมาธิแล้วเราเริ่มเห็นแสงนิมิตแล้วเรารู้สึกโอ้ดีใจว่าโอ้แบบเจ๋งมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นมันก็จะเป็นเหตุให้นิมิตมันจางหายไปแต่ถ้าเกิดเรามีอีกประการนึงก็คือถ้าเกิดเรารู้สึกกลัวเราไม่เคยเห็นมาก่อนรู้สึกกลัวมันก็จะเป็นเหตุให้นิมิตมันหายไปเหมือนกันเพราะว่าจิตไม่นิ่งพองั้นเราก็ต้องพยายามที่จะฝึกจิตให้ไม่เกิดอาการตื่นเต้นหรืออาการกลัวพอเห็นนิมิตในข้อที่12ของอานาปานสติก็ถ้าจิตนิ่งอยู่ก็จิตจะสว่างก็จิตจะขาวข้างในนี่ก็เป็นที่เรียกว่า liberating the mind วิโมชยังจิตังวิโมชยังเป็นคำที่อธิบายกับขาวจาน This is where we go into the jhanas in number 12 when we vimochayang chitang, liberating the mind. We're liberating it from our body and the five senses. I don't mean you're flying through the air. I mean you're deep inside, you cannot feel the five senses in the body. ขั้นตอนที่12นะคะภาษาบาลีที่ว่าวิโมชยังจิตตังคือการที่จิตให้ปล่อยอยู่แต่จริงๆคำแปลนี้มันไม่ค่อยชัดเจนนะคะคือสิ่งที่ท่านอาจารย์อธิบายก็คือว่ามันเป็นการที่จะปล่อยจิตให้อิสระจากอะไรอิสระจากร่างกายอิสระจากการรู้สึกอะไรในร่างกายเลยแล้วก็เข้าไปรู้แต่ใจนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าจิตมีความนิ่งและความสว่างมากๆอันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนจิตจะไปรวมกับนิมิตแล้วก็เข้าไปข้างในก็คือรู้แต่ฐานจิตอันนี้ก็เรียกว่าคือเข้าฌานนะคะในอานาปานสติข้อที่13 14 15 16ก็ออกจากฌานแล้วจะระลึกถึงอนิจจาวิรากะนิโรธาwhat's the last one? Vipatinissaka. So this is when a person is in jhana. It's impossible to contemplate. It's impossible to think. Within the jhanas, the mind is too still to do any of that. But it's incredibly aware. ขั้นตอนที่13 ถึง 16จะเป็น
เกิดขึ้นหลังออกจากฌานแต่ว่าระหว่างที่อยู่ในฌานเนี่ยจิตจะนิ่งสนิทไม่สามารถจะคิดหรือจะพิจารณาอะไรมันต้องรอให้จิตถอนออกมาจากฌานถึงจะพิจารณาได้ซึ่งข้อที่12-16เป็นการพิจารณาธรรมที่เกิดขึ้นหลังจากที่ออกจากฌานแล้วและข้อที่13ก็อนิจจาก็เพื่อจะอธิบายความหมายจะยกอุปมา that once there was a tadpole who lived in lake, and even though tadpole was very smart, no way could tadpole know what water was. A fish cannot know what water is. But the difference, because a fish lives in water, is born in water, stayed all its life in water. The difference between a tadpole and a fish is that one day the tadpole becomes a frog. The frog grows legs and arms, and one day the frog jumps out of the lake. When the frog jumps out of the lake, it notices for the first time that something is missing: water. Only now can the frog understand what water is. When something vanishes like that, that is the meaning of anicca. Something which was always there, which you could not notice because it was there all the time, is now gone. แค่โชว์ภาษาไทยนี่เรื่องอะไรนะพอกบมันยังไม่มียังลูกอ่อนก็สักพักที่ใส่แชทโผล่มา That okay. ลูกอ่อนคือขั้นตอนที่ศึกษาต้องออกตัวว่าตัวเองไม่ได้โตเมืองไทยนะคะภาษาไทยก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็ช่วยพระอาจารย์ตามกำลัง คือข้อที่13คือการพิจารณาอนิจจาภาษาบาลีเรียกว่าอนิจจาหรือภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนนะคะซึ่งท่านก็ยกอุปมาเหมือนลูกอ่อนที่เคยอยู่แต่ในน้ำนะคะว่ายไปว่ายมาก็ไม่เคยรู้ว่าบกมันเป็นยังไงเพราะชีวิตอยู่ในน้ำแต่พอลูกอ่อนโตขึ้นไม่เหมือนปลาก็อยู่ในน้ำตลอดชีวิตเลยใช่ไหมคะแต่ลูกอ่อนพอโตขึ้นจะเริ่มมีขาออกมาแล้วมันก็สามารถกระโดดปุ้งไปน้ำแล้วพอกระโดดปุ้งในบกเนี่ยบนบกเนี่ยมันถึงจะรู้ว่าน้ำคืออะไรแล้วมันถึงจะรู้ว่าสิ่งที่มันเคยอยู่ตลอดเวลาคือมันอยู่ท่ามกลางน้ำตลอดเวลาน้ำมันได้หายไปพอได้รู้อะไรที่เคยอยู่กับเราตลอดมาตั้งแต่เกิดมาแต่เห็นมันหายไปเนี่ยนี่การที่จะเห็นอนิจจาโดยชัดเจนคือเห็นความไม่เที่ยงเห็นอะไรมันหายไปเลยนี่ก็เป็นตัวอย่างของการที่จะพิจารณาอนิจจาและความไม่เที่ยง The 14th and 15th steps are similar. Viraga, its deepest meaning is things fading away, disappearing. Very often people have another meaning for viraga. In this context, it's a legitimate Pali translation of viraga, is things disappearing. And nirodha is them ceasing. So in these stages of meditation, when one enters jhanas, one sees many things ceasing, fading away. For example, one of the things one sees fading and disappearing within the jhanas is your five senses and your body. ขั้นตอนที่14กับ15ก็คล้ายๆกันนะคะ14คือวิราคะเหลือความจางคลายหายไปนะคะแล้วก็ข้อที่15ก็คือนิโรธก็คือเห็นความดับไม่เหลือซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกันคือการที่เราเห็นอะไรมันหายไปมันก็คล้ายๆกับข้อที่13เหมือนกันนะคะเพราะว่าพออยู่ในฌานเราสามารถรู้ถึงความหายไปของหลายๆอย่างเช่นที่สำคัญที่สุดคือการที่ร่างกายหายไปแล้วพอร่างกายหายไปเนี่ยการที่เราจะรู้โลกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมัน
รู้ด้วย5 ทวารการที่เห็นการหายไปมันก็เป็นการเห็นวิราคะนิโรธะอย่างลึกซึ้งใช่และอีกอย่างหนึ่งที่จะหายไปก็เป็นเจตนาความอยากได้อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างเจตนาก็หมดไปโดยมากในฌานที่2เจตนาไม่มีเลยเพราะอย่างนั้นก็ถ้าจะเข้าฌานที่2ก็ออกไม่ได้ก็อยู่อย่างนั้นยังมีความสุขมากแต่ว่าทำอะไรไม่ได้พอเจตนาก็หมดไปเดี๋ยวก็ออกจากฌานที่2เจตนาจะกลับขึ้น so in this another thing which fades away which ceases is your will the ability to do things to choose to want in the second jhana that disappears now once it disappears just like water for the tadpole only when something disappears can you really understand what will is. ข้อที่อย่างหนึ่งที่ข้อที่13ถึง15ที่เราเห็นหายไปก็คือการที่จะเห็นเจตนาหายไปซึ่งตรงนี้หมายความว่าเจตนาที่จะทำอะไรสักอย่างที่จะเลือกทำอันนี้ไม่ทำอันนั้นหรือว่าเลือกอะไรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลือกโดยเฉพาะตั้งแต่ฌานที่2ขึ้นไปพอเรามีประสบการณ์ที่ไม่สามารถที่จะเลือกอะไรเนี่ยเราถึงจะเข้าใจว่าเจตนาคืออะไรมันเป็นธรรมชาติที่ว่าเราจะไม่เข้าใจอะไรจนกระทั่งเราเห็นมันหายไปเราถึงจะเข้าใจอย่างแท้จริงเหมือนอุปมาอุปไมยเรื่องลูกอ่อนนะคะได้ยกนิทานเกิดมีพระเวียดนามพระเทรวาสเวียดนามที่สอนกรรมฐานที่ซิดนีย์หลายปีมาแล้วสอนกรรมฐาน9 วันพอดีก็จะเริ่มวันศุกร์ตอนเย็นก็ว่าก็ได้นัดว่าจะนั่งสมาธิ30 นาทีและท่านจะสอนธรรมะและหลังจากสอนธรรมะใครจะนั่งต่อก็ได้ถ้าอยากจะกลับนอนก็ได้และพอดีก็ทุกคนจะนั่งสมาธิรวมกัน7:30 ทุ่ม2 ทุ่มพระองค์นั้นยังไม่ออกจากสมาธิ3 ทุ่มยังไม่ออก4 ทุ่มยังไม่ออกลูกศิษย์ทุกคนก็กลับนอนท่านก็อยู่อย่างนั้นตอนเช้าก็ลูกศิษย์ก็ลุกขึ้นเข้าในห้องท่านยังนั่งอยู่ไม่ได้ไปไหนปกติก็ไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ทำวัดเช้าไม่ได้พูดอะไรพอดีก็ถึงเวลาของฉันอาหารเช้าท่านไม่ได้ฉันอะไรท่านอยู่อย่างนั้นก็ไม่ได้สอนอะไรไม่ได้ฉันอะไรไม่ได้เข้าห้องน้ำ8 วันท่านนั่งอย่างนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งแบบพระพุทธรูปพอดี8 วันแล้วท่านออกจากสมาธิและได้ขออภัยจากลูกศิษย์ขออภัยได้ข่าวในฌานก็มีสติทุกเวลาทุกวินาทีก็รู้อยู่แต่ว่าออกไม่ได้พอเจตนาก็หายไป so that was just one of the little stories please don't ask me who that monk was I will not tell you it was a Vietnamese monk a Theravada monk and when he started a 9-day retreat 9 days they met in the evening, half an hour meditation, then they were supposed to do some teaching. But when it came time to teach, he just carried on meditating. 9 o'clock, 10 o'clock, he was still meditating. They all went to bed. When they got up in the morning, he hadn't moved. And he kept on meditating there for 8 days, didn't move, didn't teach anything at all, didn't go to the toilet, didn't take any water. He just sat like a Buddha statue. When he came out of meditation, he apologized.
saying, I'm sorry, but I got into a deep meditation. And in deep meditation, you can't do anything. Perfectly aware. He wasn't asleep or unconscious. Very conscious, very aware. But just in the deep meditations, when the will, the ability to choose, stops. You want to add a bit? Okay. Dida. So, and the last of the contemplations, sip song, sorry. No, 16 ก็ว่าเจ้าพิจารณาปฏินิสกะก็ปล่อยวางก็ลุกพ้นจะทิ้งเสียสาระเพราะถ้าเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราจริงๆร่างกายไม่ใช่ของเราจิตไม่ใช่ของเราเจตนาไม่ใช่ของเราถ้ารู้อย่างนี้ผู้รู้ไม่ใช่ของเราถ้ารู้อย่างนี้จะปล่อยวางเสียสาระไม่ยึดมันไม่ยึดเธออันนี้เป็นสุดท้ายของ Anapanasati. So this is where the 16th step of Anapanasati is the Patinissaga. Patinissaga is when we renounce things. We just give them up because we know they're not ours anyway. We know our body is not ours. We see our mind be separated from the body in the jhana. We know our will is not ours. So we renounce that too. And lastly, we renounce our mind itself. Nothing left. Wang. Empty. ที่พระอาจารย์แปลคำภาษาบาลีปฏินิสสักขะท่านใช้คำว่าเสียสละแต่ว่าในหนังสือเขาเขียนว่าสลัดคืนนะคะก็อาจจะเข้าใจง่ายกว่าถ้าใช้คำว่าสลัดคืนคือพอได้พิจารณาเห็นพอเราออกจากฌานแล้วเราได้เห็นว่าอ๋อร่างกายหรือจิตหรือเจตนาเราเนี่ยมันหายไปได้แปลว่ามันไม่ใช่ของเราพอเห็นว่าไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเนี่ยมันก็จะไม่เอามันก็จะสลัดคืนเพราะมันเห็นไม่ใช่ของเราอยู่แล้วมันก็จะมีการปล่อยแล้วพอสลัดคืนแล้วสิ่งที่เหลือคือความว่างนั่นก็คือการที่จะเกิดปฏินิสสักขะนะคะดีแล้วในอานาปานสติสูตรพระพุทธองค์อธิบายว่าถ้าปฏิบัติอานาปานสติ16 ข้อก็ได้ปฏิบัติสติปัฏฐาน4พร้อมกันเลยไม่ต่างกันคือว่าอธิบายว่าอานาปานสติข้อที่1 2 3 4นี่เป็นกายสติก็อะไรนั่นกายก่อนใช่1 2 3 4เป็นกายอนุสติ5 6 7 8เป็นเวทนานุสติเมื่อได้มีนิมิตนี่เป็นจิตานุสติและข้อที่13 14 15 16ก็เป็นธรรมานุสติตัวได้ระลึกถึงธรรมะที่จะให้หลุดพ้นSo sadhu, sadhu, sadhu. Because we're translating here, the word sadhu means awesome. That is a very good translation for the word sadhu. So what we're saying here, the Buddha explains in this Anapanasati that when you practice the first 4 stages of Anapanasati, of mindfulness of the breathing, so long breath, short breath, the whole body of the breath, and you calm that breath down. At the same time, you are practicing Kayanusati, the first of the Satipatthanas. And when you practice the
fifth, sixth, seventh, eighth stages, when you experience the delightful breath, and you realize that's a chitta sankhara, but you feel it, it's got the experience of pleasure, that's what you're focusing on, then that becomes the practicing of the second satipatthana. And practicing the third satipatthana, Chittanusati, that's when you have the nimittas. You're seeing a reflection or an image of your mind. And the last of the stages of Anapanasati, 15th, 16th, 17th, 18th, that is practicing the Dhammanusati. So the Buddha was saying that when you practice Anapanasati, you're also practicing Satipatthana at the same time. Do you need to add anything? อาจจะแค่พูดให้ชัดเจนย้ำอีกครั้งหนึ่งที่พระอาจารย์บอกตอนแรกก็คือว่าการเจริญอานาปานสติก็เป็นการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ครบถ้วนคือการเจริญหมวดสัจจะที่แรกข้อ 1-4 ก็คือการเจริญกายานุปัสสนาและกายคตาสติแล้วก็สัจจะที่2คือขั้น 5-8 ก็คือการที่เจริญเวทนานุปัสสนาหรือว่าสติในเวทนานะคะแล้วก็ข้อที่9-12ก็คือสัจจะที่3คือการเจริญจิตตานุสติและจิตตานุปัสสนาแล้วข้อที่13-16คือสัจจะที่4คือการเจริญธรรมานุปัสสนาและธรรมานุสติก็คือสติปัฏฐานทั้ง4ครบถ้วน But in the four satipatthanas, there is a Pali verse which one has to do before each one of the four satipatthanas. It is a little phrase in Pali which translates as Vinaye Loke Abhija Domanasang. And that is often translated in the early books of translations from Pali into English. That was translated as having abandoned grief and covetousness for the world, which makes no sense at all to me. When I started learning Pali by reading it through all of the Nikayas, that's all the sutras, and the Vinaya, you saw that those words, Vinaya Loke, and Loke Abhija and Domanasang, those words were synonyms for Kamachanda and Vyapada, which were the first two of the five hindrances. And it was a well-known part of Pali that when you mention two of a group, it was a shorthand for including the whole of the rest of the group. So when you had Vinaya Loke Abhija Domanasang, people in the time of the Buddha would have understood that as meaning having abandoned or not having restrained, weakened all of the five hindrances. คือตอนนี้ท่านก็ขยายความประโยคนึงที่จะเห็นในพระสูตรสติปัฏฐาน4นะคะคือมันจะมีประโยคภาษาบาลีว่าอาตาติสัมปชาโนสติมาวิเนยโลเกอภิชาโทมนัสสังซึ่งภาษาไทยในคำแปลที่เราใช้อยู่คือมีความเพียรเพื่อเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ซึ่งประโยคท่อนสุดท้ายวิเนยโลเกอภิชาโทมนัสสังเนี่ยท่านบอกว่าอันนี้เนี่ยมันการแปลด้วยภาษาอังกฤษก็ดีด้วยภาษาไทยก็ดีบางทีมันไม่ค่อยชัดเจนคือความพอใจและความไม่พอใจในโลกท่านวิเคราะห์ว่ามันเป็นการพูดถึงนิวรณ์ที่1นิวรณ์ที่2ในนิวรณ์5คือนิวรณ์ที่1คือกามฉันทะนิวรณ์ที่2คือพยาบาทนะคะซึ่งความพอใจตรงนี้ก็คือกามฉันทะแล้วก็ความไม่พอใจก็คือพยาบาทซึ่งท่านบอกว่าในพระสูตรบาลีเพราะว่าท่านก็อ่านพระสูตรมาเยอะแยะเนี่ยท่านเห็นว่าบางทีพอภาษาบาลีใช้คำ2 คำเนี่ยมันเป็นคล้ายๆช็อตแฮนด์
หรือว่าประโยคที่หมายถึงนิวรณ์ทั้ง5นั่นเองคืออาจจะพูดแค่ข้อที่1ข้อที่2แต่หมายความว่าจริงๆแล้วพอพูดถึงนิวรณ์ทั้ง5คือการที่จิตละนิวรณ์แล้วถึงจะเจริญสติปัฏฐานได้อย่างมีพลังแล้วก็มีอานิสงส์มากก็คือหลังออกจากฌานใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งอาตมาก็ได้อ่านอัตถกถามีสติปัฏฐานสูตร2 แห่งมหาสติปัฏฐานในดีกนิกายและสติปัฏฐานสูตรในมัชฌิมนิกายทั้ง2สูตรก็ผู้ที่เขียนอัตถกถาอธิบายว่าวินัยโลเกอภิจโตมนัสสังหมายความว่าได้ระงับนิวรณ์5ท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่าพอท่านได้สืบค้นอรรถกถาของทั้งมหาสติปัฏฐานสูตรที่แสดงอยู่ในทีฆนิกายแล้วก็สติปัฏฐานสูตรที่แสดงในมัชฌิมนิกายก็คือทั้ง2เนี่ยประโยควิเนยโลเกอภิชาโทมนัสสังเนี่ยอรรถกถาก็อธิบายคล้ายๆท่านว่ามันเป็นการพูดถึงนิวรณ์5ใช่ส่วนนี้ก็ผู้ที่ทราบภาษาบาลี and I was going to say this in English because we just done both in Thai. There are 2 examples of the Satipatthana Sutta in the Buddhist texts. One is in the Majjhima Nikaya, the Satipatthana Sutta, which is I think number 9, and there's also in the Digha Nikaya, which is the Mahasatipatthana Sutta. And they both have commentaries which explain some of the terms and some of the words used. In both of those commentaries, they say the same thing, that the words Vinaya Loke Apita Domanasang do mean having restrained, having weakened the 5 hindrances, the Pancha Nivarana. So what I'm saying is not just something I invented, but how monks, scholars in the early years of Buddhism also understood the meaning of that term. So, because of that, to do Satipatthana, we do need a lot of stillness and peace in order to overcome the 5 hindrances. Pardon. Yeah. คือท่านบอกว่าการที่ประเด็นที่ท่านเมื่อกี้อธิบายมันหมายความว่าการที่จะเจริญสติปัฏฐานอย่างที่จะเกิดผลอย่างแท้จริงเนี่ยมันต้องมีจิตที่มีความนิ่งมากๆนะคะแล้วก็มีสมาธิก็คือจริงๆแล้ววงเล็บก็คือเหมือนกับต้องได้ฌานต้องออกจากฌานถึงจะปฏิบัติสติปัฏฐาน4ให้เกิดผลอานิสงส์ใหญ่ใช่ถ้าได้ปฏิบัติสติปัฏฐาน4ก็จะเกิดso I'll say it in English. Then we cultivate automatically the 7 enlightenment factors. The 7 enlightenment factors is what cultivated brings one to full enlightenment and also describes what full enlightenment is like. So the Bojjhanga Jet is fulfilled by doing Satipatthana to the yes, yeah. ท่านบอกว่าการที่เจริญสติปัฏฐานให้บริบูรณ์เนี่ยมันเป็นการทำโพชฌงค์7ให้บริบูรณ์เหมือนกัน So first of all, the first of the 7 enlightenment factors mentioned in Anapanasati Sutta is mindfulness. And many people have mindfulness, but in the Anapanasati Sutta it says it has to be developed to get stronger and stronger. ซึ่งปกติคนทั่วไปก็อาจจะคิดว่าตัวเองมีสติแต่ว่าในอานาปานสติสูตรเนี่ยชี้บอกว่าก
การที่เจริญสติมันมีขั้นตอนมันมีสติหลายระดับ And as you weaken the 5 hindrances, the mindfulness gets stronger and more powerful. แล้วระหว่างที่ได้ภาวนาเนี่ยจิตจะมีพลังเพิ่มขึ้นพอนี้อำนาจหรือกำลังของนิวรณ์ลดลงเนี่ยพลังของจิตมันก็จะเพิ่มขึ้นสติก็จะมีพลังมากขึ้น I've often noted that even a person who is drunk from alcohol, they can still find their way home. They have mindfulness, but very, very weak. คือท่านสังเกตว่าแม้คนที่ดื่มเหล้าเมาจนเมาเนี่ยยังสามารถขับรถกลับบ้านได้ก็หมายความว่ายังพอมีสติบ้างแต่มันจะเป็นสติระดับที่อ่อนมาก And many people get tired or exhausted. Their mindfulness is weak. หรือว่าถ้าเหนื่อยเนี่ยพลังของสติเราก็จะอ่อนลง Sometimes when you're well rested, your mindfulness is much stronger. ถ้าได้พักผ่อนเนี่ยจริงๆแล้วพอร่างกายเรามีพลังมากขึ้นเนี่ยจิตใจก็จะมีพลังก็คือสติก็จะมีพลังมากขึ้น But when you meditate and you get some stillness, you practice the Anapanasati, your mindfulness gets very, very strong. ถ้าได้นั่งสมาธิมีการเจริญสติสมาธิเนี่ยจนจิตนิ่งเนี่ยมันจะทำให้สติเราเนี่ยยิ่งมีพลังมากขึ้น When the mindfulness gets strong, that's when you can watch the whole breath from beginning to end easily, because your mindfulness is very powerful. แล้วพอสติมีพลังมากขึ้นเพราะเราได้นั่งสมาธิเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะรู้ลมตลอดรู้ลมทั้งปวงตั้งแต่เริ่มจนถึงปลายลม And when your mindfulness increases in power, when you see the breath, it looks delightful, it looks gorgeous. แล้วพอสติยิ่งเพิ่มกำลังเนี่ยลมหายใจเราจะรู้สึกเหมือนกับมันมีความงามหรือความสบายอยู่ในลมหายใจอันนี้ก็จะชี้บอกว่าสติเราเพิ่มกำลังมากขึ้น You will find if your meditation gets very strong, even the food you eat in Jhana Grove is more delicious, more tasty than usual. ถ้าสติมีกำลังเนี่ยแม้อาหารที่เราได้รับประทานที่จานะโกรเนี่ยรู้สึกแม้แสนอร่อยจังเลย It's got nothing to do with the cook. ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือของผู้ที่ทำอาหาร It's everything to do with your mind getting stronger. แต่เหตุก็คือจิตของเรามีพลังมากขึ้น That is why when you watch the breath looks delicious and beautiful, wonderful. นี่คือสาเหตุที่พอเรารู้ลมหายใจจะมีความรู้สึกว่ามันสบายมันงามอันนี้มันเกิดจากว่าจิตของเรามีพลัง That is why when you see nimittas, they're absolutely gorgeous. นี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมถ้าเกิดนิมิตเนี่ยมันจะสวยงามมาก Your mindfulness is getting very, very powerful. เพราะว่าสติเราเนี่ยเพิ่มกำลังจนมันเหมือนกับมีพลังมากแล้ว When that mindfulness is extremely strong, that's when you can enter the jhana. แล้วพอสติมีกำลังมากแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าฌาน And then when you exit the jhanas, your mindfulness is very, very strong too. แล้วพอถอนออกจากฌานเนี่ยสติก็จะมีกำลังแบบซุปเปอร์กำลังมากๆเหมือนกัน It's one of the suttas in the Majjhima Nikaya is called Nalakapana Sutta. In that sutta, the Buddha says, only with the experience of jhanas can the 5 hindrances disappear for a long time. Okay.
พระพุทธองค์สอนในนาลคพานสุตก็ถ้าได้ข่าวจานก็อินทรีย์ห้าก็หายไปหลายนาทีหลายชั่วโมงนิวรณ์ห้าใช่ไม่ใช่สินิวรณ์ใช่ไหม Okay. Well, to keep Yeah. it pretty well. Okay. ท่านก็บอกว่ามีข้อสูตรที่อธิบายว่า ใช่ พอเข้าฌานเนี่ยนิวรณ์ห้านี่จะหายไปแล้วไม่ได้หายไปแค่แป๊บๆหรือในระยะเวลายาวนานเป็นชั่วโมงจิตก็เลยจะมีความบริสุทธิ์มีกำลังมาก ถ้านิวรณ์ห้าก็หายไปนี่เป็นโอกาสที่ได้พิจารณาธรรมะเป็นโปจงใช่ไหมพนักโปจงโปจังกะนั่นโปจังกะ ๆ which one ธรรมวิทยาก็ทำง่ายพอจิตมีพลังนิวรณ์ก็หายไปเจตนาเห็นแท้จริงและมีวิริยะมีกำลังไม่เพลียเลยถ้าหากว่าข้าวจานตอนบ่ายตอนเย็นก็กลางคืนก็นอนหลับไม่ได้มีพลังมากกว่า So I didn't. I should do it in English. So it is like when a person has a strong mindfulness, then it's easy to enter the jhanas. And afterwards, the hindrances are gone for a long time. And because they're gone for a long time, that is when a person can practice the second of the bojjhangas, the enlightenment factors, of Dhamma-vichaya, penetrating into the Dhamma, seeing things you haven't seen before. And that's always accompanied with virya. It's not as if you have to try and do these things. That virya, that energy is there. And when the energy is there, you don't feel tired. It's very hard to go to sleep. You don't need to go to sleep because you're very, very healthy. And piti, the joy. When mindfulness is strong, you're very, very happy. You can't help it. When a person has said to me they've experienced a jhana, I try and tell them, no, Thai women cannot get jhanas. That's not true. I say that just to see your reaction. And if you get angry and upset, why do you say that, Ajahn Brahm? That's not right. If you get angry, then I know that wasn't a jhana. Because you cannot get angry after a jhana. But if you say, okay, and say, oh, maybe it was. You have to buy the pasatay. โอเคเดี๋ยวรีวายนิดหน่อยกลับไปที่ข้อที่สองของโพชงนะคะก็คือธรรมวิจยะคือการที่จะพิจารณาธรรมได้ท่านบอกว่าถ้าเข้าฌานได้แล้วพอออกจากฌานเนี่ยนี่เป็นโอกาสทองในการพิจารณาธรรมเพราะจิตมีพลังมากแล้วก็มีความปราศจากนิวรณ์ห้านั้นจะสามารถเห็นอะไรโดยความชัดเจนตามความเป็นจริงได้พิจารณาธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนข้อที่3คือวิทยะท่านบอกว่าอันนี้มันไม่ต้องทำอะไรคือตอนที่จิตมันมีสติที่มีกำลังมากเนี่ยมันจะมีวิทยะของมันเองเพราะว่าจิตเนี่ยที่มีสติมันจะมีพลังอยู่ในตัวซึ่งถ้าท่านสมมติว่าภาวนาตอนเย็นแล้วเข้าฌานเนี่ยคืนนั้นไม่ต้องนอนเพราะว่าจิตมันมีกำลังของมันอยู่แล้วมันมีความเพียรของมันอยู่แล้วเพราะว่าสติมีกำลังมากส่วนโพชฌงค์ข้อที่4ก็คือปิตินะคะก็เช่นกันถ้าเกิดมีสติที่มีกำลังเนี่ยมันก็จะมีปิติอยู่ในตัวของมันเองเพราะว่าสติมันจะมาพร้อมๆกับปิติซึ่งท่านบอกว่าวิธีการที่ท่านทดสอบลูกศิษย์นะคะก็คือถ้าเกิดลูกศิษย์มาบอกโอ้เข้าฌานได้แล้วอะไรอย่างนี้ท่านก็จะบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยไม่สามารถเข้าฌานได้หรอก ท่านก็ไม่ได้ท่านไม่ได้พูดความจริงท่านก็อยากทดสอบว่าจะดูที่ว่าเราจะว่าอะไรถ้าท่านว่ามาอย่างนี้
เราโกรธก็แปลว่าไม่ได้มีปิติ ไม่ได้มีปิติเพียงพอก็คงไม่ได้จะเป็นฌานที่แท้จริงแต่ถ้าพูดอย่างนี้มาเรายิ้มได้เราไม่มีอะไรไม่มีปฏิกิริยาอะไรก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรามีปิติที่แท้จริงที่มีกำลัง There were Bojong, the last factors of the enlightenment factors, Passaddhi, Samadhi, and Upekkha. So the Passaddhi is the calmness, the stillness, and Samadhi is real stillness, and Upekkha, contentment, just being happy. So you don't really want anything. So those are also things which happen when one develops the 7 enlightenment factors. They get very, very strong, very peaceful, Passaddhi, very still, and lastly, very content. Passaddhi, you mean both Kaya and Chitta? Yeah, yes, indeed. ส่วนองค์สุดท้ายข้า5ก็คือปัสสัทธิก็คือทั้งกายปัสสัทธิกับจิตตปัสสัทธิก็คือการที่จิตได้ระงับลงมีความสงบของกายแล้วก็ความสงบของใจพร้อมๆกันส่วนสมาธิก็เป็นการที่จิตนิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งยิ่งนิ่งนะคะพอจิตมีความตั้งมั่นนิ่งเฉยเนี่ยนี่ก็คือสมาธิสัมโพชฌงค์ส่วนข้อสุดท้ายก็คืออุเบกขาโพชฌงค์ซึ่งตอนนี้ท่านนิยมแปลภาษาอังกฤษเป็นความถ้าใช้ภาษาไทยคือความสันโดษคือความที่ไม่เอาอะไรไม่อยากได้อะไรก็คือมีความวางเฉยคือท่านจะเน้นไปแนวนี้คือปกติภาษาไทยเราจะแปลว่าอุเบกขาคือการวางเฉยนะคะแต่ว่าท่านจะอธิบายท่านจะว่าเฉยเพราะว่าไม่ต้องการอะไรไม่อยากได้อะไรไม่เอาอะไรแล้ว Oh dear. And I must thank Venerable Muniswara because it's been such a long time since I've heard this Dhamma in Thai. And as you were saying all those words, things like Sandot, Wangchui, I was just remembering hearing those from Luang Por in my youth. I haven't heard those words for years. That's why they can't come into my mind straight away. So it's beautiful hearing those words. You did a wonderful translation, but not just a wonderful translation. You made me feel very happy because I was thinking of Luang Por. So, okay. So this evening I'll be back again at 7 o'clock, and at 8 or maybe later we'll see what happens. But that's the time for your questions. It's the Buddha said that people should try to have Dhammasavana, to hear the teachings of the Dhamma, but also Dhammasakhacha, which is to discuss those teachings. So this evening, if you have any questions to ask, I will endeavour to answer them. You can write those questions in English or in Thai, and we can always translate them so we can understand what your question is and what the answer is. Is that okay? Yeah. Okay. Sadhu. Awesome, awesome, awesome. Very good. You like me? Me, okay. Happy meditating.